สวัสดีกราฟิกดีไซเนอร์มาถึง EP ที่131นี้แล้วนะครับผมสำหรับ EP ที่131นี้เราจะมาทำรูปบาศก์3มิติอย่างนี้นะครับที่ดูเหมือนจะเจาะช่องข้างในอย่างนี้นะครับทำยังไงนั้นเราเริ่มทำกันเลยครับเริ่มแรกนะครับผมเราจะมาที่เครื่องมือ Polygon Tool นี้นะครับผมสร้างรูปหกเหลี่ยมขึ้นมาครับจากนั้นเราก็จะหมุนรูปหกเหลี่ยมนี้นะครับให้อยู่ในลักษณะนี้ครับให้ปลายแหลมอยู่ด้านบนอย่างนี้ครับผมมาที่เครื่องมือ Line Segment Tool นะครับสร้างเส้นขึ้นมานะครับผมให้ความยาวของเส้นนี้มากกว่ารูปกล่องหกเหลี่ยมนี้นะครับให้เราจะเลื่อนเส้นนี้ให้อยู่ติดอย่างนี้นะครับจะเลือกทั้ง2รูปนี้แล้วมาที่เครื่องมือ Alignment นะครับกดปุ่ม Alternate ค้างไว้นะครับแล้วทำการเลื่อนไปทางขวามือเพื่อทำการทำซ้ำเส้นนะครับแล้วก็เลือกรูปหกเหลี่ยมกับเส้นเหมือนเดิมนะครับเพื่อทำการให้เขาอยู่ติดชิดกันนะครับเลือกเฉพาะเส้นนะครับมาที่เครื่องมือ Blend Tool นี้ครับผมทำการเบรนเส้นทั้งสองเข้าหากันนะครับดับเบิลคลิกที่เครื่องมือ Blend Tool นะครับทำการใส่จำนวนเป็น5นะครับกดปุ่มโอเคครับผมเลือกทั้งหมดนะครับผมจัดให้เข้ากึ่งกลางซึ่งกันและกันครับเลือกเฉพาะเส้นนี้นะครับมาที่เครื่องมือ Rotate Tool ครับหลังจากเลือกเครื่องมือ Rotate Tool แล้วกดปุ่ม Enter ครับทำการหมุนเฉพาะเส้นนี้อยู่ที่120องศาครับทำการ Copy ครับกดปุ่ม Ctrl D นะครับเพื่อทำการซ้ำการกระทำเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งเราก็จะได้หน้าตามาอย่างนี้ครับผมเลือกเฉพาะกล่องเดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนกล่องนี้เลื่อนมาข้างหน้านะครับเพื่อให้เห็นได้ชัดๆนะครับคลิกขวามือนะครับเลือก Align แล้วก็เลือก Bring to Font นี้ครับเปลี่ยนสีของเขาให้เป็นเส้นนี้เป็นสีแดงแล้วกันนะครับส่วนข้างในนี้ลบออกไปเลยครับไม่ให้มีสีเลือกเฉพาะเส้นนี้ครับมาที่ Object นะครับมาที่ Blend นะครับแล้วก็เลือก Expand นะครับเพื่อทำการยกเลิกการเบรนเส้นเข้าหากันนะครับทำการเลือกทั้งหมดเลยครับมาที่เครื่องมือ Shape Binder Tool นี่ครับเราจะทำการระบายสีระบายให้เขาทำเป็น Object ขึ้นมานะครับเลือกเฉพาะในส่วนสีแดงนะครับแล้วก็ลบส่วนสีดำทั้งหมดนั้นออกไปเลยครับจะได้หน้าตามาเป็นอย่างนี้ครับผมเราจะมาทำการฟิลสีทั้งหมดนี้นะครับขอเลือกเป็นสีน้ำเงินละกันครับตอนนี้ทั้งหมดเป็นสีน้ำเงินนะครับมาปรับสีข้างบนนี้ให้เป็นน้ำเงินสว่างนี้ละกันส่วนฝั่งนี้เป็นน้ำเงินเข้มอย่างนี้ถูกแล้วนะครับฝั่งนี้จะเป็นน้ำเงินกลางๆครับ
ลือกทั้งหมดนะครับเลือกทั้งหมดนี้นะครับผมคลิกขวามือเพื่อทำการกรุ๊ปเขาครับมาที่เครื่องมือ Rotate Tool อีกครั้งหนึ่งมาที่ตรงจุดหมุนด้านล่างนี้ครับกดปุ่ม Alternate ค้างไว้นะครับแล้วคลิกทำการหมุนรูปนะครับไปที่120องศาทำการ Copy ครับ Ctrl D อีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการหมุนนะครับเรามาใส่สีของเขาให้ถูกต้องกันดีกว่าครับเมื่อทำการใส่สีเรียบร้อยแล้วเลือกทั้งหมดนะครับสโตรกนี้เราลบออกไปเลยครับเรียบร้อยครับผมเป็นไงบ้างครับเราก็จะได้เป็นรูปลูกบาศก์3มิติที่ดูเหมือนเจาะช่องข้างในกลวงไว้นะครับหากเราไม่ชอบสีนี้นะครับเราก็สามารถทำการเปลี่ยนสีได้ง่ายเหมือนกันมาที่เครื่องมือ Direct Selection Tool นี้นะครับเลือกในชุดสีที่เหมือนกันเราจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสว่างไปเลยครับฝั่งนี้ก็เลือกเหมือนกันเราจะเป็นสีเหลืองเข้มๆหน่อยฝั่งนี้ก็จะเป็นสีเหลืองกลางๆครับเป็นไงครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับลองเอากลับไปทำดูครับผมสามารถอย่างของกล่องอย่างนี้ลูกบาศก์อย่างนี้นะครับเป็นอิเลเมนต์อย่างดีในการเอาไปประกอบงานดีไซน์ได้เลยครับเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราไม่อยากให้มีสีอย่างนี้นะครับเราเลือกให้เป็นสโตรกอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันครับผมดูล้ำๆเลยครับผมสำหรับ EP ที่131นี้นะครับผมถ้าเกิดชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP หน้าจะเอาเคล็ดลับของ Adobe Illustrator เรื่องอะไรมาทำให้ดูนั้นฝากติดตามด้วยแล้วกันครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ